จากความคลั่งรักที่ไร้สติสู่กองเพลิงที่เผาผลาญอาณาจักรพบกับเรื่องราวของกษัตริย์โยหวังและสนมเปาสือปฐมบทแห่งการนองเลือดที่จะเปลี่ยนประวัติศาสตร์จีนไปตลอดกาลในมหากาพย์เลียดกกโดย Timeless Epic ถอดรหัสมหากาพย์ EP 1 รอยยิ้มล่มแผ่นดินความคลั่งรักของโจโยหวังและกลไฟสัญญาณลวงโลกท่านผู้ฟังครับคุณเคยลองประเมินราคาของรอยยิ้มดูบ้างไหมครับสำหรับพวกเรารอยยิ้มอาจเป็นสิ่งที่มอบให้กันได้ฟรีๆเพื่อสร้างมิตรภาพแต่สำหรับประวัติศาสตร์จีนเมื่อเกือบ 3,000 ปีก่อนรอยยิ้มเดียวของสตรีหนึ่งนางมีราคาแพงมหาศาลแพงถึงขนาดที่ต้องแลกด้วยอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกยุคนั้นและชีวิตของผู้คนนับแสนที่ต้องมอดไหม้ไปในกองเพลิงยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการมหากาพย์เลียดกกซีรีส์ที่จะพาคุณไปถอดรหัสสงครามจิตวิทยาและยุทธศาสตร์การเมืองที่คลาสสิกที่สุดนี่คือช่วงเวลาประมาณ771ปีก่อนคริสตกาลหากเทียบให้เห็นภาพง่ายๆคือเป็นช่วงเวลาก่อนที่พระพุทธเจ้าจะประสูติกว่า200ปีในยุคที่ราชวงศ์โจวที่รุ่งเรืองมากว่า3 ศตวรรษกำลังจะถึงการวิบัติพังทลายเพียงเพราะผู้นำสูงสุดตัดสินใจทำลายสัจจะเพื่อเอาใจหญิงงามเพียงคนเดียวเตรียมตัวให้พร้อมครับเพราะนี่คือปฐมบทของการนองเลือดและจุดเริ่มต้นของยุคสมัยที่วุ่นวายที่สุดที่เรียกว่ายุคชุนชิวแต่ความล่มสลายครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะรอยยิ้มเดียวครับท่านผู้ฟังวันนี้เราจะถอดรหัสลึกไปถึงอาถรรพ์600 ปีและกับดักทางจิตวิทยาที่ทำให้กษัตริย์ยอมเผาแผ่นดินตัวเองเราจะฟังพงศาวดารสลับกับการเจาะลึกแบบ Exclusive ไปพร้อมกันใน EP เดียวครับถ้ามีกล่องปริศนาใบหนึ่งที่ถูกสั่งห้ามเปิดมานานถึง600 ปีท่านผู้ฟังกล้าที่จะเปิดมันไหมครับในโลกภาพยนตร์เราอาจจะนึกถึงกล่องแพนโดราที่กักเก็บความชั่วร้ายของมูลมนุษย์แต่ในหน้าประวัติศาสตร์จีนช่วงเวลาที่เก่าแก่ย้อนไปถึงยุคก่อนพุทธกาลสิ่งที่ถูกขังอยู่ในกล่องใบนั้นไม่ใช่เวทมนต์แต่เป็นน้ำลายมังกรที่กลายสภาพเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะที่ฉีกกระชากราชวงศ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้พังทลายลงตำนานเล่าว่าในยุคปลายราชวงศ์เซี่ยมีมังกรศักดิ์สิทธิ์มาปรากฏตัวที่ราชสำนักทิ้งน้ำลายเอาไว้กษัตริย์ในยุคนั้นจึงเก็บรักษาน้ำลายมังกรนี้ไว้ในกล่องไม้ปิดผนึกอย่างแน่นหนาส่งต่อผ่านการเวลาผ่านการล่มสลายของราชวงศ์เซี่ยเข้าสู่ราชวงศ์ซางและตกทอดมาถึงราชวงศ์โจวรวมเวลากว่า600 ปีที่ไม่มีกษัตริย์องค์ใดกล้าเปิดมันจนกระทั่งมาถึงยุคของโจวหลี่หวังหรือที่หลายท่านอาจจะคุ้นในชื่อจิ้วหลี่อ๋องกษัตริย์ผู้เย่อหยิ่งและอยากรู้อยากเห็นท่านสั่งให้งัดกล่องใบนี้ออกท่านใดนั้นน้ำลายมังกรที่แห้งกรังก็พุ่งทะลักออกมากลายร่างเป็นกิ้งก่าสีดำขนาดใหญ่วิ่งพล่านเข้าไปในเขตพระราชฐานชั้นในและบังเอิญไปสัมผัสกับนางกำนันเด็กคนหนึ่งเวลาผ่านไปกว่า40 ปีนางกำนันคนนั้นไม่เคยหลับนอนกับชายใดแต่กลับตั้งครรภ์และคลอดทารกหญิงออกมาทารกที่เกิดจากอาถรรพ์นี้ถูกนำไปทิ้งน้ำแต่รอดตายมาได้อย่างปาฏิหาริย์และเติบโตขึ้นมาเป็นหญิงสาวที่มีใบหน้างดงามเหนือมนุษย์นามของนางคือเปาสื่อหรือที่แฟนพงศาวดารหลายท่านรู้จักกันในชื่อเปาอี้แต่เส้นทางชีวิตของเปาสื่อจากเด็กสาวชาวบ้านธรรมดาก้าวเข้าสู่การเป็นพระสนมที่เขย่าบัลลังก์โจวนั้นไม่ได้เกิดจากความรักหรือโชคชะตาที่สวยงามเลยครับแต่มันเริ่มต้นจากความซวยของขุนนางตงฉินท่านหนึ่งนามว่าเป่าเซี่ยงเป่าเซี่ยงเป็นขุนนางผู้ใหญ่ที่ทนเห็นกษัตริย์โจโยหวังบริหารบ้านเมืองแบบทิ้งขว้างไม่ไหวจึงทำหนังสือถวายฎีกาตักเตือนอย่างรุนแรงแต่ผลที่ได้รับกลับกลายเป็นความวิบัติโจโยหวังโกรธจัดสั่งจับเป่าเซี่ยงโยนเข้าคุกหลวงและเตรียมจะสั่งประหารชีวิตล้างโคตรตระกูลเป่าให้สิ้นซากครอบครัวของเป่าเซี่ยงตกอยู่ในความหวาดผวาพวกเขารู้ดีว่ากษัตริย์ทรราชผู้นี้ไม่ได้ต้องการเหตุผลแต่
แต่สิ่งที่พระองค์กระหายที่สุดคือสตรีที่งดงามเหนือมนุษย์ลูกชายของเป่าเซี่ยงจึงส่งคนออกตระเวนค้นหาหญิงงามไปทั่วทุกหัวระแหงจนกระทั่งมาพบกับเปาสื่อในแถบชนบทที่ยากจนข้นแค้นวินาทีที่คนของตระกูลเปาได้เห็นใบหน้าของนางพวกเขาถึงกับตกตะลึงแม้นางจะสวมเสื้อผ้าเก่าสอมซ่อแต่นั่นก็ไม่อาจปิดบังความงามที่ฟ้าประทานมาให้ได้ผิวพรรณของนางผุดพองดุจหยกขาวรูปร่างอรชันราวกับกิ่งหลิวลู่ลมตระกูลเปาไม่รอช้าพวกเขายัดเยียดเงินก้อนโตให้ครอบครัวบุญธรรมของนางซื้อตัวนางมาดุจการซื้อขายสิ่งของไร้ชีวิตจากนั้นก็นำตัวนางมาขัดสีชวีวันอาบน้ำแร่แช่น้ำนมสวมใส่ชุดผ้าไหมที่งดงามที่สุดและจับนางยัดเข้าไปในรถม้าที่ปิดทึบเดินทางมุ่งหน้าสู่เมืองหลวงเฮ่าจิงเพื่อนนำไปเป็นเครื่องบรรณาการสังเวยให้กับกษัตริย์แก่ตัณหากลับที่นางไม่เคยรู้จักหน้าค่าตามาก่อนเพียงเพื่อแลกกับชีวิตของขุนนางที่นางไม่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องสำหรับตระกูลเป่านี่คือภารกิจกู้ชีพครอบครัวแต่สำหรับเป่าสื่อนี่คือการถูกพรากความเป็นมนุษย์ไปอย่างเลือดเย็นที่สุดนางถูกลดทอนคุณค่าลงเหลือเพียงสินค้าชิ้นหนึ่งเท่านั้นตลอดการเดินทางอันยาวนานเป่าสื่อนั่งนิ่งเงียบอยู่มุมรถม้าน้ำตาของนางเหือดแห้งไปหมดแล้วความหวาดกลัวค่อยๆกัดกินหัวใจจนแปรเปลี่ยนเป็นความเกลียดชังชะตากรรมเกลียดชังผู้ชายที่ใช้อำนาจข่มเหงผู้ที่อ่อนแอกว่าและเกลียดชังโลกใบนี้ที่โหดร้ายกับนางเหลือเกินจิตใจของนางได้สร้างกำแพงน้ำแข็งที่หนาและเย็นเยียบที่สุดขึ้นมาปกป้องตัวเองนางปฏิญาณกับตัวเองอย่างเงียบๆว่าในเมื่อร่างกายและอิสรภาพของนางถูกพรากไปแล้วสิ่งเดียวที่พวกมันจะไม่มีวันได้ไปจากนางก็คืออารมณ์และความรู้สึกและนี่คือปุ่มหลังอันน่าหดหู่ของหญิงงามผู้ก้าวเท้าเข้าสู่วังหลวงด้วยหัวใจที่แตกสลายและใบหน้าที่ถูกสาปให้ไม่สามารถยิ้มแย้มได้อีกต่อไปท่านผู้ฟังครับอาณาจักรโจวตะวันตกในยุคเริ่มแรกนั้นยิ่งใหญ่เกรียงไกรมากบรรพบุรุษของพวกเขาใช้ความชอบธรรมโค่นล้มทรราชของราชวงศ์ซางลงได้และสถาปนาระบบโอรสแห่งสวรรค์ขึ้นมาโดยมีกษัตริย์โจวเป็นศูนย์กลางแต่อำนาจที่ส่งต่อกันมาทางสายเลือดนั้นเหมือนดาบสองคมเมื่อเวลาผ่านไปนับร้อยปีความเข้มแข็งก็กลายเป็นความหย่อนยานจนกระทั่งกษัตริย์องค์ที่12นามว่าโจโยหวังหรือที่หลายท่านคุ้นหูในชื่อพงศาวดารไทยว่าจิวอิวอ๋องก้าวขึ้นครองราชย์พระองค์เปรียบเสมือนตัวแทนของผู้นำที่ประวัติศาสตร์สาปแช่งอย่างแท้จริงโจโยหวังหาได้สนใจการบริหารราชการแผ่นดินไม่แต่กลับใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเสพสุขในวังหลังทอดทิ้งขุนนางน้ำดีและแต่งตั้งขุนนางสอพรออย่างกัวสือกวางหรือที่รู้จักกันในนามก๊กเสกกวางขึ้นมาเรืองอำนาจในช่วงต้นรัชกาลเกิดสัญญาณเตือนภัยจากธรรมชาติมากมายแผ่นดินไหวครั้งใหญ่จนภูเขาถล่มแม่น้ำ3 สายหลักของแผ่นดินแห้งขอดเหล่าบัณฑิตและขุนนางผู้ใหญ่ต่างพากันเตือนว่านี่คือสัญญาณเตือนว่าอานัตแห่งสวรรค์กำลังจะถูกถอนคืนในท้องพระโรงที่มืดสลัวและเย็นเยือกขุนนางเฒ่าผู้พักดีหมอบราบกับพื้นศีรษะโขกพื้นหินจนเลือดซึมกราบทูลด้วยเสียงสั่นเครือฝ่าบาทภูเขาชีซานถล่มลงทับทางน้ำจนแห้งขอดราษฎรต่างหวาดกลัวว่าสวรรค์กำลังพิโรธแผ่นดินกำลังร่ำไห้โปรดลดการเสวยสุขและหันมาประกอบพิธีเส้นไหว้ขอขมาฟ้าดินด้วยเถิดพะยะค่ะโจโยหวังที่กำลังเอนกายพิงหมอนทองคำกลับถลึงตาใส่สั่งปัดจอกสุราสำริดบนโต๊ะกระเด็นตกลงพื้นเสียงดังสนั่นไร้สาระข้าคือโอรสแห่งสวรรค์สวรรค์จะพิโรธข้าได้อย่างไรแผ่นดินไหวก็เป็นเรื่องของดินไม่ใช่เรื่องของข้าใครกล้าพูดเรื่องลางร้ายขัดหูข้าอีกข้าจะบั่นคอให้หมดพระองค์ทรงหลงระเริงในอำนาจล้นฟ้าจนลืมไปว่าอำนาจที่แท้จริงไม่ได้มาจากความกลัวแต่มาจากศรัทธาและศรัทธานั้นกำลังจะพังทลายลงอย่างราบคาบ
เมื่อพระองค์ได้พบกับสตรีที่นำพาความวิบัติมาสู่แผ่นดินท่านผู้ฟังครับตำนานการกำเนิดของพระสนมเปาสือหรือแม่นางบูสินั้นลึกลับและแปลกประหลาดมากพงศาวดารบันทึกว่านางเกิดจากอิทธิฤทธิ์ของน้ำลายมังกรดำที่ถูกเก็บผนึกไว้ในหีบทองคำนานนับร้อยปีแม้นั่นจะเป็นเรื่องราวเชิงตำนานเพื่อสร้างความลึกลับแต่ความเป็นจริงก็น่าทึ่งไม่แพ้กันเพราะความงามของนางเปาสือนั้นเลิศล้ำจนทำให้ผู้ชายที่ได้มองถึงกับลืมหายใจผิวพรรณของนางนวลละเอียดประดุจหยกสลักชั้นดีดวงตาคมกร้าแต่แฝงไว้ด้วยความเศร้าสร้อยอย่างประหลาดภาพลักษณ์ของนางคล้ายกับตัวละครหญิงงามที่แฝงความอันตรายในซีรีส์ย้อนยุคฟอร์มยักษ์ที่เพียงแค่ปลายตามองก็ทำให้บุรุษซ่อมสยบนางเปาสือถูกส่งเข้าวังมาเพื่อเป็นการไถ่โทษของคุณนางผู้หนึ่งเมื่อโจโยหวังเห็นหน้านางครั้งแรกพระองค์ก็ทรงลุ่มหลงจนถอนตัวไม่ขึ้นทันทีแต่งตั้งนางเป็นพระสนมเอกทว่ามีสิ่งหนึ่งที่ทำให้กษัตริย์ผู้ทรงอำนาจที่สุดในแผ่นดินต้องกระวนกระวายใจกินไม่ได้นอนไม่หลับนั่นคือตั้งแต่นางก้าวเท้าเข้าสู่เขตพระราชฐานเปาสือไม่เคยยิ้มเลยแม้แต่ครั้งเดียวใบหน้าของนางเรียบเฉยเย็นชาดุจภูเขาน้ำแข็งที่ไม่มีวันละลายโจโยหวังประคองใบหน้าของนางเปาสือยังแผ่วเบาสายตาเต็มไปด้วยความว้าวอนเปาสือเอ๋ยเจ้าต้องการสิ่งใดเพชรนินจินดาปราสาทหลังใหม่หรือแม้แต่ชีวิตของใครข้าก็หาให้เจ้าได้ขอเพียงให้ข้าได้เห็นรอยยิ้มของเจ้าสักครั้งเถิดเปาสือเบือนหน้าหนีค่อยๆดึงมือของกษัตริย์ออกแล้วมองออกไปนอกหน้าต่างด้วยแววตาว่างเปล่าหม่อมฉันเบื่อหน่ายวังแห่งนี้กว้างใหญ่แต่มันช่างเงียบเหงาและมีแต่ความจอมปลอมเพคะโจโยหวังพยายามทุกวิถีทางสรรหาของกำนันล้ำค่าดนตรีไพเราะหรือแม้แต่นำตัวตลกมาแสดงเพื่อหวังจะได้เห็นรอยยิ้มแต่ก็ไร้ผลจนกระทั่งวันหนึ่งพระองค์สังเกตเห็นว่านางเปาสือมีปฏิกิริยากับเสียงผ้าไหมที่ถูกฉีกขาดพระองค์จึงออกคำสั่งสุดวิปริตสั่งให้ขุนนางเกณฑ์แพรไหมล้ำค่าซึ่งในยุคนั้นมีราคาสูงยิ่งกว่าทองคำมาฉีกต่อหน้านางวันละนับร้อยนับพันผืนท่านผู้ฟังลองจินตนาการถึงเสียงผ้าไหมชั้นดีที่ถูกกระชากขาดดังก้องไปทั่วตำหนักทรัพยากรที่ราษฎรต้องเสียเหงื่อถักทอกันนานเป็นปีๆถูกทำลายทิ้งเป็นเศษผ้าเพียงเพื่อให้กษัตริย์ได้ยินเสียงที่ถูกใจหญิงคนเดียวแต่นั่นก็ยังไม่ทำให้นางเปาสือยิ้มออกมาได้เต็มปากอยู่ดีความหลงไหลอย่างหน้ามืดตามัวทำให้โจโยหวังตัดสินใจทำเรื่องที่ผิดหลักการเมืองอย่างมหันต์พระองค์สั่งตรวจมเหสีเซินหรือนางเซินฮองเฮาผู้เป็นมเหสีเอกคู่บารมีและถอดเจ้าชายอีจิ้วหรือกงจูอีกิ๋วออกจากตำแหน่งรัชทายาทอย่างไร้เยื่อใยเพื่อแต่งตั้งเปาสือขึ้นมาแทนสิ่งนี้สร้างความโกรธแค้นให้แก่เซินโหหรือท่านตาเจ้าเมืองเซินผู้เป็นบิดาของมเหสีเดิมอย่างมหาศาลรอยร้าวครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องผัวเมียทะเลาะกันแต่มันคือการประกาศสงครามกับตระกูลขุนนางหัวเมืองที่ทรงอำนาจที่สุดและในขณะที่ศัตรูกำลังลับดาบรออยู่นอกด่านแผนการที่โง่เขลาที่สุดในประวัติศาสตร์เพื่อแลกกับรอยยิ้มเดียวก็กำลังจะปะทุขึ้นท่านผู้ฟังครับเมื่อสารพัดวิธีปลอบโยนไม่ได้ผลขุนนางสอพลออย่างกัวสือกวางได้เสนอแผนการที่โง่เขลาและอันตรายที่สุดเท่าที่โลกเคยบันทึกไว้เขาเสนอให้โจโยหวังใช้ไฟสัญญาณเตือนภัยบนภูเขาหลีซานมาเป็นเครื่องมือสร้างความบันเทิงในสมัยนั้นไฟสัญญาณคือระบบความมั่นคงสูงสุดของรัฐครับตลอดแนวชายแดนและรอบเมืองหลวงจะมีหอคอยตั้งอยู่เป็นระยะเมื่อใดที่เกิดศึกสงครามทหารบนหอคอยจะจุดไฟและสุมควันหมาป่าให้พุ่งขึ้นฟ้าเพื่อส่งข่าวต่อกันไปเป็นทอดๆเมื่อบรรดาเจ้าเมืองตามแคว้นต่างๆเห็นควันไฟนั่นคือคำสั่งฟ้าผ่า
ที่ทหารและแม่ทัพทุกคนต้องควบม้าฝ่าความตายมากู้ภัยเมืองหลวงทันทีภายในเวลาที่กำหนดโจโยหวังเห็นดีเห็นงามด้วยอย่างยิ่งพระองค์พานางเปาสือเสด็จขึ้นไปบนยอดหอคอยที่สูงที่สุดยามวิกาลสั่งให้จัดงานเลี้ยงฉลองอย่างยิ่งใหญ่รินสุราชั้นดีแล้วชี้มือไปที่เตาไฟสัญญาณพร้อมออกคำสั่งที่สังหารสัจจะของตนเองจุดไฟสัญญาณอยู่นี้ให้ควันมันพุ่งทะลุฟ้าไปเลยทันทีที่เปลวเพลิงลุกโชนควันสีดำทะมึนพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าหนาทึบเจ้าเมืองทุกทิศต่างสะดุ้งสุดตัวจากเตียงนอนพวกเขาคิดว่าเมืองหลวงกำลังถูกพวกคนเถื่อนรุกรานแล้วต่างเร่งระดมพลขี่ม้าศึกควบตะบึงฝ่าฝุ่นตลบมุ่งหน้าสู่ภูเขาหลีซานด้วยความรักชาติและภักดีอย่างที่สุดแต่ทว่าเมื่อเหล่าแม่ทัพและทหารนับหมื่นประชิดกำแพงเมืองหลวงด้วยอาการหอบเหนื่อยทุกคนชักดาบเตรียมรบหมายจะสู้ตายพวกเขากลับพบเพียงภาพของกษัตริย์ที่กำลังนั่งเสวยสุราและหัวเราะร่าเคียงข้างสนมเอกโจโยหวังชะโงกหน้าลงมาจากหอคอยตะโกนลงมาอย่างสนุกสนานว่า ฮ่าฮ่าฮ่าพวกเจ้าเหนื่อยฟรีแล้วกลับไปเถิดไม่มีข้าศึกที่ไหนหรอกข้าเพียงแค่จุดไฟเล่นเพื่อให้พระสนมของข้าขบขันเท่านั้นและในวินาทีนั้นเองครับท่านผู้ฟังสิ่งที่โจโยหวังโหยหามาตลอดก็ปรากฏขึ้นนางเปาสือที่เคยเย็นชามาตลอดกลับระเบิดเสียงหัวเราะออกมาอย่างสนุกสนานดังเสียงกระดิ่งเงินเมื่อเห็นเหล่าแม่ทัพในกองระดับสูงวิ่งวุ่นหอบแหกประดุจมดแตกรังโจโยหวังดีใจจนเนื้อเต้นที่เห็นนางยิ้มและหัวเราะเป็นครั้งแรกแต่พระองค์หารู้ไม่ว่ารอยยิ้มที่งดงามนั้นคือเสียงแตกสลายของความเชื่อมั่นทั้งหมดที่บรรพบุรุษสั่งสมมานับร้อยปีเหล่าเจ้าเมืองต่างก้มหน้าด้วยความอัปยศกัดฟันกรอดเก็บดาบเข้าฝักและควบม้ากลับแคว้นตนเองด้วยหัวใจที่เย็นชาและเครียดแค้นที่สุดท่านผู้ฟังครับลองจินตนาการถึงภาพกองทัพนับหมื่นที่เพิ่งถูกหลอกให้มาวิ่งเล่นดูสิครับการเคลื่อนทัพกลับแคว้นของพวกเขาไม่ได้เต็มไปด้วยเสียงเพลงฉลองชัยชนะแต่เต็มไปด้วยความเงียบสงัดที่น่าอึดอัดทหารราบหลายคนเดินขากระเพลกรองเท้าฟางขาดวิ่นจากการวิ่งหามรุ่งหามค่ำม้าศึกชั้นดีหลายตัวน้ำลายฟูมปากขาดใจตายอยู่ริมทางเพราะวิ่งเกินขีดจำกัดเพียงเพื่อตอบสนองการเรียกพลที่พวกเขาคิดว่าเป็นความตายของชาติบรรดาแม่ทัพในกองที่สวมเกราะเหล็กหนักอึ้งต่างนั่งก้มหน้าอยู่บนหลังม้าด้วยความรู้สึกที่เหมือนถูกตบหน้าฉาดใหญ่กลางสี่แยกพวกเขาคือนักรบผู้ทรงเกียรติคือเจ้าแคว้นที่มีศักดิ์ศรีเป็นสายเลือดขติยะที่สืบทอดความภักดีต่อราชวงศ์โจวมาหลายชั่วอายุคนแต่กษัตริย์ที่พวกเขาก้มหัวให้กลับเห็นพวกเขาเป็นเพียงคณะตลกเร่ร่อนที่เรียกมาวิ่งโชว์ความโง่เขลาเพื่อแลกกับรอยยิ้มของผู้หญิงเพียงคนเดียวเสียงกระซิบกระซาบเริ่มดังขึ้นในหมู่ทหารจากเสียงบ่นพึมพำกลายเป็นความโกรธแค้นที่ลุกลามราวกับไฟลามทุ่งคำสบถสาบานหลุดออกจากปากนักรบเด่นตายโอรสสวรรค์เสียสติไปแล้วราชวงศ์โจวกำลังจะพินาศนี่คือสัญญาณแห่งความล่มสลายอย่างแท้จริงและในบรรดาเจ้าเมืองที่โกรธแค้นที่สุดมีชายชราผู้หนึ่งที่กัดฟันจนเลือดซึมริมฝีปากเขาคือเซินโหหรือเจ้าเมืองเซินอดีตพ่อตาของโจโยหวังนั่นเองครับการที่ลูกสาวของเขาถูกถอดถอนจากตำแหน่งมเหสีและหลานชายถูกปลดจากรัชทายาทก็ถือเป็นการหยามเกียรติยศตระกูลเซินอย่างรุนแรงที่สุดแล้วแต่การที่โจโยหวังกล้าเอาไฟสัญญาณเฟิงหัวซึ่งเป็นอาญาสิทธิ์สูงสุดทางการทหารมาล้อเล่นเป็นของเล่นเด็กมันทำให้เซินโหตระหนักได้อย่างถ่องแท้ว่ากษัตริย์องค์นี้ไม่ได้แค่หลงเมียน้อยจนหน้ามืดแต่มันคือทรราชผู้โง่เขลาที่พร้อมจะลากทั้งแผ่นดินลงนรกไปพร้อมกับตัณหาของตนเองเมื่อขบวนทัพของแคว้นเซินเดินทางกลับถึงกำแพงเมืองเซินโหไม่ได้สั่งให้ทหารพักผ่อนแต่เขากลับเดินตรงเข้าไปในห้องหนังสือลับปิดประตูลงกลอนและกางแผนที่หนังสัตว์ออกดูด้วยแววตาที่ลุกโชนไปด้วยไฟแค้นเขาตระหนักดีว่าการจะโค่นล้มกษัตริย์โจที่มีกำแพงเมืองเฮ่าจิงอันสูงตระหง่านคุ้มครองอยู่นั้นลำพังกองทัพแคว้นเซินเพียงแคว้นเดียวไม่อาจทำได้สำเร็จเซินโหต้องการดาบที่คมที่สุดดุร้ายที่สุดและไร้ความปราณีที่สุดดาบที่ไม่สนใจธรรมเนียมหรือศีลธรรมใดๆของราชสำนัก
ดาบที่จะฉีกกระชากยุคสมัยนี้ให้ขาดสะบั้นและสายตาของเขาก็จับจ้องไปที่ชายแดนฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือดินแดนอันแห้งแล้งและหนาวเหน็บซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของฝูงหมาป่ากระหายเลือดชนเผ่าคนเถื่อนเฉวียนหลงชายชราผู้สูญเสียทั้งลูกสาวและเกียรติยศตัดสินใจจรดผู้กันลงบนม้วนไม้ไผ่เขียนสารลับด้วยเลือดของตนเองนี่ไม่ใช่แค่จดหมายขอความช่วยเหลือแต่มันคือสัญญาร่วมค้าความตายที่เขายอมเปิดประตูหลังบ้านของแผ่นดินตงง้วนเพื่อเชิญมัจจุราชเข้ามากลืนกินราชวงศ์โจวให้สิ้นซากท่านผู้ฟังครับในขณะที่ราชสำนักกำลังรื่นเริงหลงระเริงกับเสียงหัวเราะของสนมเอกความโกรธแค้นของเซินโหผู้เป็นพ่อของมเหสีที่ถูกปลดก็ระเบิดขึ้นถึงขีดสุดเขาไม่ยอมรับความอายุติธรรมที่ลูกสาวและหลานชายต้องเผชิญเซินโหตัดสินใจทำสิ่งที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึกว่าเป็นการชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านเขาแอบส่งม้าเร็วฝ่าความมืดไปเจรจากับชนเผ่าป่าเถื่อนที่ดุร้ายที่สุดทางตะวันตกนามว่าชนเผ่าเฉวียนหลงหรือที่หลายท่านอาจจะคุ้นหูในชื่อพวกกวนหลงเพื่อเปิดทางให้กองทัพคนเถื่อนเหล่านี้นำกำลังบุกเข้าถล่มเมืองหลวงเฮ่าจิงแลกกับการชำระแค้นให้ตระกูลของตนกองทัพเฉวียนหลงนับหมื่นเคลื่อนพลราวกับฝูงตั๊กแตนมรณะบุกทำลายเผาผลาญเมืองรายทางจนประชิดถึงชานเมืองหลวงทหารยามบนกำแพงเมืองเป่าเขาสัตว์เตือนภัยสุดเสียงโจโยหวังที่กำลังเมามายฟ้อนรำอยู่กับนางเปาสือตื่นขึ้นมาพบกับภาพฝันร้ายที่กลายเป็นจริงขุนนางวิ่งหน้าตื่นเข้ามาหมอบกราบเลือดท่วมตัวร้องตะโกนว่าฟาบาทกองทัพคนเถื่อนบุกมาประชิดกำแพงเมืองแล้วพะยะค่ะพวกมันมีเป็นหมื่นต้านไว้ไม่อยู่แล้วกษัตริย์ผู้เคยเย่อหยิ่งบัดนี้หน้าซีดเผือดราวกับกระดาษพระองค์หล่นลานทำอะไรไม่ถูกมือที่เคยประคองจอกสุราสั่นเทาจนควบคุมไม่ได้พระองค์วิ่งไปที่ระเบียงหอคอยตะโกนสั่งทหารยามด้วยเสียงแหบพร่าจุดไฟสัญญาณจุดเดี๋ยวนี้เอาฟืนมาสุมให้หมดทุ่มควันให้สว่างที่สุดรีบเรียกกองทัพเจ้าเมืองมาช่วยข้าเปลวไฟถูกจุดขึ้นอีกครั้งควันไฟพุ่มสูงเสียดฟ้าสว่างจ้าไปทั่วแผ่นดินไกลนับร้อยลี้เหล่าเจ้าเมืองตามแคว้นต่างๆถูกปลุกขึ้นมากลางดึกพวกเขายืนมองควันไฟสีดำทะมึนนั้นจากบนกำแพงเมืองของตนเองแสงไฟสะท้อนในแววตาของยอดขุนพลทั้งหลายแต่ครั้งนี้ไม่มีใครขยับเขยื่อนเลยแม้แต่คนเดียวแม่ทัพเฒ่าแห่งแคว้นหนึ่งกระแทกหมวกเกราะลงกับพื้นแล้วบ้วนน้ำลายลงอย่างสมเพช กษัตริย์จอมลวงโลกคงกำลังจัดฉากเล่นสนุกกับสาวงามเพื่อขอรอยยิ้มอีกแล้วสิใครจะยอมควบม้าให้ม้ามอดไหมเพื่อไปให้พวกเขานั่งชี้หน้าหัวเราะเยาะอีกล่ะสั่งทหารทุกคนกลับไปนอนซ้ายหันขวาหันห้ามใครเปิดประตูเมืองเด็ดขาดในขณะที่เหล่าเจ้าเมืองและกองทัพนับแสนนายทั่วแผ่นดินตงง้วนกำลังดับไฟเข้านอนด้วยความขุ่นเคืองและเมินเฉยที่เมืองหลวงเฮ่าจิงบรรยากาศกลับกลายเป็นขุมนรกบนดินอย่างแท้จริงครับควันไฟสัญญาณเฟิงหัวที่พวยพุ่งอยู่บนยอดเขาหลีซานบัดนี้ไม่ได้ดูน่าเกรงขามเหมือนครั้งก่อนแต่มันกลายเป็นเพียงเสาควันอันอ้างว้างท่ามกลางความมืดมิดของยามราตรีโจโยหวังชะโงกหน้ามองลงมาจากหอคอยด้วยสายตาที่เบิกโพลงหวังจะได้เห็นคบเพลิงของกองทัพพันธมิตรสว่างไสวขึ้นที่เส้นขอบฟ้าแต่ไม่มีเลยครับแผ่นดินเบื้องล่างมีเพียงความมืดและเงียบสงัดราวกับว่าโลกทั้งใบได้ทอดทิ้งกษัตริย์ไร้สัจจะผู้นี้ไปเสียแล้วและในความเงียบนั้นเองเสียงที่ทำลายล้างทุกสิ่งก็ดังกึกก้องขึ้นมันไม่ใช่เสียงม้าของกองทัพจูโหวที่มาช่วยกู้ภัยแต่เป็นเสียงกลองศึกที่ตีรัวด้วยกระดูกสัตว์ผสมกับเสียงโห่ร้องที่แหบพร่าและป่าเถื่อนของชนเผ่าเฉวียนหลงนักรบคนเถื่อนเหล่านี้นุ่งห่มด้วยหนังสัตว์หยาบๆสวมหมวกเขากวางและเขากระทิงใบหน้าวาดลวดลายด้วยเลือดและดินโคลนดาบและขวานในมือของพวกเขากระหายการนองเลือดอย่างที่สุดพวกเขาไม่ได้มารบเพื่อตั้งค่ายจดจ้องแบบกองทัพในจารีตแต่พวกเขามาเพื่อปล้นชิงข่มขืนและทำลายล้างทุกสิ่งขวางหน้าตามคำเชิญของเซินโบที่เปิดประตูนรกบานนี้ออก
ทหารรักษาพระองค์บนกำแพงเมืองเฮ่าจิงซึ่งมีกำลังพลน้อยกว่าข้าศึกหลายสิบเท่าพยายามง้างหน้าไม้และระดมยิงเกาทันลงไปอย่างสุดความสามารถหาธนูร่วงหล่นลงมาราวกับสายฝนทว่ากองทัพเฉวียนหลงกลับไม่สะทกสะท้านพวกมันเหยียบย่ำซากศพของพวกเดียวกันเองปีนป่ายบันไดพาดกำแพงขึ้นมาด้วยความบ้าคลั่งดวงตาของพวกมันวาวโรจน์สะท้อนแสงไฟทหารยามของราชวงศ์โจวที่คุ้นเคยแต่กับการเดินสวนสนามและเฝ้ากำแพงอันสงบสุขไม่เคยเผชิญหน้ากับความเหี้ยมโหดระดับนี้มาก่อนหลายคนเข่าสุดทิ้งอาวุธและพยายามวิ่งหนีแต่ก็ถูกสับร่างจนขาดสะบั้นเลือดสดๆสาดกระเซ็นย้อมแนวกำแพงอิฐให้กลายเป็นสีแดงฉานตัดภาพลงมาที่หน้าประตูเมืองหลักท่อนซุงขนาดยักษ์ที่หัวหุ้มด้วยเหล็กแหลมถูกเข็นเข้ามาโดยทหารคนเถื่อนร่างยักษ์นับร้อยกล้ามเนื้อบนท่อนแขนของพวกเขาปูดโปนตามจังหวะที่พุ่งซุงเข้ากระแทกประตูเมืองไม้เนื้อแข็งเสียงตึงตึงตึงดังก้องสะเทือนไปถึงตำหนักในประหนึ่งเสียงเคาะประตูเรียกวิญญาณจากพญายมราชทุกครั้งที่ซุงยักษ์กระแทกรอยร้าวก็เริ่มปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆเศษไม้และเศษฝุ่นร่วงหล่นลงมาบานพับเหล็กที่เคยปกป้องราชวงศ์โจวมานานกว่า3 ศตวรรษกำลังจะหลุดออกจากกันโจโยหวังซุดตัวลงนั่งกับพื้นหินอ่อนบนหอคอยมือทั้งสองข้างกุมหัวแน่นร่างกายสั่นเทาด้วยความหวาดกลัวสุดขีดพระองค์เพิ่งตระหนักได้ในวินาทีสุดท้ายนี่เองว่าอำนาจที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่มงกุฎทองคำหรือการบีบบังคับรอยยิ้มของหญิงงามแต่อยู่ที่ความเชื่อใจของราษฎรและแม่ทัพนายกองเมื่อพระองค์ทำลายมันด้วยมือตัวเองพระองค์ก็ไม่เหลือเกราะป้องกันใดๆอีกเลยนอกจากความตายที่กำลังคืบคลานเข้ามาทำลายล้างทุกสิ่งท่านผู้ฟังครับนิทานเด็กเลี้ยงแกะเวอร์ชันนี้ต้องจ่ายราคาแพงด้วยเลือดและชีวิตคนนับแสนสัจจะที่ถูกทำลายไปแล้วไม่มีวันเรียกคืนได้เมืองหลวงเฮ่าจิงถูกล้อมไว้อย่างโดดเดี่ยวทหารรักษาพระองค์ที่มีเพียงหยิบมือสู้ตายจนเลือดนองแผ่นดินแต่ก็ไม่อาจต้านทานกองทัพเฉวียนหลงที่บ้าคลั่งและกระหายเลือดประดุจสัตว์ป่าได้ประตูเมืองที่แข็งแกร่งที่สุดถูกซุงยักษ์พังทลายลงในที่สุดฉากสุดท้ายของราชวงศ์โจวตะวันตกนั้นน่าเวทนาและสยดสยองยิ่งนักกองทัพเฉวียนหลงทะลักเข้าไปในเมืองหลวงทำลายทุกสิ่งทิ้งร่างคนตายเกลื่อนกลาดเปลวเพลิงเผาผลาญตำหนักทองคำจนวอดวายโจโยหวังคว้าข้อมือนางเปาสือพยายามหลบหนีออกจากวังไปทางช่องเขาหลีซานรถลากวิ่งสะดุดก้อนหินจนล้มคว่ำกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ต้องตะเกียกตะกายคลานหนีไปบนพื้นดินที่เปื้อนโคลนแต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้นครับทหารคนเถื่อนควบม้าตามมาทันโจโยหวังถูกฟันเข้าที่กลางหลังร่างสุดลงจมกองเลือดสิ้นลมหายใจอย่างอนาถใต้คมดาบของพวกคนเถื่อนส่วนนางเปาสือหญิงงามผู้ไม่เคยยิ้มผู้เป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมดถูกขุนพลป่าเถื่อนจับตัวขึ้นพาดบ่าและหายสาบสูญไปจากหน้าประวัติศาสตร์ตั้งแต่วันนั้นไม่มีใครรู้ชะตากรรมที่แท้จริงของนางอีกเลยสมบัติพระสถานและอารยธรรมที่สั่งสมมานานกว่า300 ปีถูกปล้นชิงและเผาทำลายอาณาจักรโจวตะวันตกที่เคยยิ่งใหญ่รุ่งโรจน์ดับสูญลงในกองเพลิงเหลือเพียงเท่าฐานและความทรงจำอันขมขื่นหลังจากการนองเลือดสงบลงเจ้าชายอีจิ้วรัชทายาทที่เคยถูกปลดได้รับการสนับสนุนจากเจ้าเมืองที่เหลือรอดเชิญกลับมาขึ้นครองราชย์ในนามโจผิงหวังหรือที่พงศาวดารไทยเรียกขานว่าจิวเพ็งอ๋องแต่เมืองหลวงเฮ่าจิงนั้นพินาศเกินกว่าจะซ่อมแซมและตั้งรับข้าศึกได้อีกต่อไปพระองค์จึงต้องกลืนเลือดอพยพข้าราชบริพารและประชาชนทิ้งบ้านเกิดที่บรรพบุรุษสร้างมาเดินทางระหกระเหินไปตั้งเมืองหลวงแห่งใหม่ที่เมืองลั่วหยางทางตะวันออกวินาทีที่ขบวนอพยพของกษัตริย์หนุ่มก้าวเท้าเข้าสู่เมืองลั่วหยางนั่นเองครับคือวินาทีที่ประวัติศาสตร์จีนก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่เรียกว่ายุคโจวตะวันออก
หรือที่เราเรียกกันติดปากว่ายุคชุนชิวอำนาจศูนย์กลางของกษัตริย์ราชวงศ์โจวได้พังทลายลงอย่างสมบูรณ์บารมีของโอรสสวรรค์เหลือเพียงแค่ในนามแผ่นป้ายและเหล่าเจ้าเมืองตามแคว้นต่างๆที่เคยเชื่อฟังจะเริ่มสถาปนาตนเองเป็นใหญ่ชิงอำนาจกันเองด้วยเล่ห์เหลี่ยมและคมหอกคมดาบนำไปสู่สงครามที่ยืดเยื้อยาวนานนับร้อยปีจบลงไปแล้วครับสำหรับปฐมบทความล่มสลายของโจวตะวันตกแต่สำหรับช่อง Timeless Epic เรื่องราวไม่ได้จบแค่ในพงศาวดารครับต่อจากนี้ผมจะพาทุกท่านไปถอดรหัสจิตวิทยาที่เย็นชาของเปาสื่อและความผิดพลาดระดับฆ่าตัวตายของผู้นำอันนำไปสู่ความสูญเสียที่ไม่อาจประเมินค่าได้ในช่วงถอดรหัสมหากาพย์ครับท่านผู้ฟังครับหากเราถอดแว่นตาของตำนานปรัมปราออกและมองผ่านเลนส์ของการเมืองและจิตวิทยาอาถรรพ์น้ำลายมังกรตลอด600ปีแท้จริงแล้วมันคืออะไรในมุมมองเชิงโครงสร้าง structural analysis อาถรรพ์นี้คือสัญลักษณ์ของปัญหาหมักหมม legacy issues ในองค์กรครับราชวงศ์โจวปกครองด้วยระบบศักดินาแจกจ่ายที่ดินให้เจ้าผู้ครองนครหรือที่เรียกว่าจูโหวเพื่อเป็นเครือข่ายป้องกันภัยแต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายร้อยปีความสัมพันธ์ทางสายเลือดเริ่มเจือจางอำนาจส่วนกลางเริ่มอ่อนแอนี่คือระเบิดเวลาที่ถูกส่งต่อมาจากรุ่นสู่รุ่นและโจหลี่หวังก็คือ CEO ที่เข้ามาเปิดกล่องระเบิดเวลานั้นด้วยการบริหารที่กดขี่จนประชาชนลุกฮือและเปาสื่อก็คือผลผลิตจากความเน่าเฟะของระบบที่กำลังจะกลับมาเอาคืนเปาสื่อถูกนำตัวเข้ามาถวายให้กับโจโยหวังกษัตริย์องค์สุดท้ายแห่งโจวตะวันตกเพื่อไถ่โทษให้กับพ่อบุญธรรมของนางโจโยหวังลุ่มหลงในความงามของเปาสื่อจนถอนตัวไม่ขึ้นเขามอบทุกสิ่งให้เธอยกย่องเธอปลดฮองเฮาองค์เดิมเพื่อตั้งเธอขึ้นแทนแต่มีสิ่งหนึ่งที่โจโยหวังไม่เคยได้รับจากเปาสื่อเลยนั่นคือรอยยิ้มตั้งแต่เข้าวังมาเปาสื่อไม่เคยยิ้มไม่เคยหัวเราะใบหน้าของนางเย็นชาดุจน้ำแข็งจนกษัตริย์โจโยหวังแทบจะคลุ้มคลั่งทำไมผู้หญิงที่ได้ครอบครองทุกอย่างในแผ่นดินถึงไม่เคยมียามสุขท่านผู้ฟังครับหากเราวิเคราะห์เปาสื่อในมุมมองจิตวิทยาสมัยใหม่สิ่งที่นางแสดงออกไม่ใช่ความหยิ่งยโสแต่มันคือกลไกการป้องกันตัวเองทางจิตใจหรือ defense mechanism ประเภท emotional detachment การตัดขาดทางอารมณ์ลองจินตนาการถึงชีวิตของเธอสิครับเกิดมาก็ถูกตราหน้าว่าเป็นตัวกาลกิณีถูกทิ้งให้ลอยน้ำเติบโตมาในครอบครัวที่ยากจนข้นแค้นสุดท้ายถูกจับใส่พานทองคำส่งมาเป็นสิ่งของเพื่อแลกเปลี่ยนชีวิตคนในโลกที่ผู้ชายเป็นใหญ่โลกของวังหลังที่เต็มไปด้วยการแก่งแย่งชิงดีการยิ้มหรือการแสดงอารมณ์ความรู้สึกออกมาคือการแสดงจุดอ่อนการที่เปาสื่อทำตัวเย็นชาไม่แยแสต่ออำนาจและเงินทองที่โจโยหวังประเคนให้แท้จริงแล้วมันคืออำนาจเดียวที่เธอเหลืออยู่ในเมื่อร่างกายและชีวิตของเธอถูกคนอื่นควบคุมได้เบ็ดเสร็จสิ่งเดียวที่กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ไม่สามารถพรากไปจากเธอได้ก็คืออารมณ์ของเธอเองการไม่ยิ้มคือการประท้วงเงียบ Silent Rebellion ที่ทรงพลังที่สุดของผู้หญิงที่บอบช้ำจากความโหดร้ายของโลกใบนี้ครับท่านผู้ฟังครับก่อนที่เราจะไปดูว่าความหมกมุ่นของกษัตริย์ที่ต้องการทวงคืนรอยยิ้มจากผู้หญิงเย็นชาคนนี้จะนำไปสู่การเผาทำลายทรัพยากรที่แพงที่สุดของแผ่นดินได้อย่างไรหากท่านชื่นชอบการเจาะลึกพงศาวดารแบบถึงแก่นเช่นนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อเป็นเสบียงให้กองทัพของเราด้วยนะครับเรามาดูกันต่อครับว่าโจโยหวังทำผิดพลาดในฐานะผู้นำอย่างไรท่านผู้ฟังครับวินาทีที่คมดาบปลิดชีพกษัตริย์มันคือการจ่ายบินค่าใช้จ่ายที่แพงที่สุดแต่ทำไมผู้นำที่มีอำนาจล้นฟ้าถึงพาตัวเองมาจุดนี้ได้คำตอบอยู่ในทฤษฎี Sunk Cost Fallacy ครับท่านผู้ฟังเคยลงทุนลงแรงกับอะไรสักอย่างไปมากๆทั้งที่รู้ว่ามันไม่มีอนาคตแต่
แต่ก็เลิกไม่ได้ไหมครับอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ท็อกซิกอาจจะเป็นธุรกิจที่ขาดทุนย่อยยับหรือแม้แต่การเติมเงินในเกมเพื่อสุ่มกระชบปองที่ยิ่งเกลือก็ยิ่งเติมเพราะรู้สึกว่าเราเสียไปตั้งเท่าไหร่แล้วจะยอมแพ้ตอนนี้ไม่ได้ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนั้นยินดีด้วยครับคุณมีความเป็นมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาแต่ลองจินตนาการดูสิครับว่าถ้าต้นทุนที่คุณเอาไปละลายเล่นไม่ใช่เงินในกระเป๋าไม่ใช่เวลาส่วนตัวแต่มันคือกองทัพคือความเชื่อใจและคือชะตากรรมของประเทศชาติผลลัพธ์มันจะหายนะขนาดไหนก่อนหน้านี้เราได้พูดถึงเปาสื่อหญิงงามผู้แสนเย็นชาที่มีกลไกป้องกันตัวเองด้วยการไม่ยิ้มไม่แยแสต่อโลกวันนี้เราจะมาพลิกมุมมองดูฝั่งของผู้ชายที่ทุ่มเททุกอย่างเพื่อพังกำแพงน้ำแข็งนั้นกันบ้างครับโจโยหวังเป็นกษัตริย์ที่เกิดมาบนกองเงินกองทองมีอำนาจชี้เป็นชี้ตายหากเปรียบกับยุคปัจจุบันเขาคือ CEO ของบริษัทระดับมหาชนที่ผูกขาดตลาดมานานนับร้อยปีเขาคุ้นเคยกับการได้ทุกอย่างที่ต้องการแต่กับเปาสื่อมันไม่ใช่แบบนั้นโจโยหวังมอบแก้วแหวนเงินทองให้นางก็เฉยเมยเขาสร้างตำหนักใหม่ที่วิจิตรการตานางก็ไร้ความรู้สึกเขาก้าวล่วงกฎมนเทียนบานด้วยการปลดฮองเฮาคู่บารมีและขับไล่รัชทายาทสายเลือดแท้ๆออกจากวังเพื่อแต่งตั้งเปาสื่อขึ้นเป็นมารดาของแผ่นดินแทนนางก็ยังคงมองเขาด้วยสายตาที่ว่างเปล่าเช่นเดิมในโลกธุรกิจนี่คือโปรเจกต์ที่ ROI หรือ Return on Investment ติดลบอย่างรุนแรงครับผู้นำที่มีสติสัมปชัญญะเมื่อเห็นว่าลงทุนไปมหาศาลแล้วไม่ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าสิ่งที่ต้องทำคือ cut loss หรือตัดใจหยุดความเสียหายนั้นเสียแต่โจโยหวังไม่ได้ทำแบบนั้นเพราะสิ่งที่ขับเคลื่อนเขาไม่ใช่เหตุผลแต่เป็นอีโก้ของผู้ชนะที่ไม่เคยแพ้เมื่อเปาสื่อไม่ยิ้มมันไม่ใช่แค่เรื่องของความรักแต่มันคือการหยามเกียรติกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่โจโยหวังจึงเปลี่ยนเป้าหมายจากการทำเพื่อความรักกลายเป็นการทำเพื่อเอาชนะให้จงได้และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการถล่มลึกลงสู่หลุมพรางที่ลึกที่สุดในทางเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมครับในทางจิตวิทยาและเศรษฐศาสตร์มีคำศัพท์หนึ่งที่อธิบายพฤติกรรมของโจโยหวังได้อย่างสมบูรณ์แบบนั่นคือคำว่า sunk cost fallacy หรือเหตุผลวิบัติจากต้นทุนจมต้นทุนจมคือต้นทุนที่เราจ่ายไปแล้วและไม่มีทางเรียกคืนกลับมาได้ไม่ว่าจะเป็นเงินเวลาหรือความรู้สึกโดยหลักการแล้วเวลาเราจะตัดสินใจทำอะไรต่อไปเราไม่ควรเอาต้นทุนที่จมไปแล้วมาคิดเราควรดูแค่อนาคตว่ามันคุ้มไหมแต่สมองของมนุษย์ไม่ได้ทำงานด้วยตรรกะแบบนั้นครับยิ่งเราสูญเสียไปมากเท่าไหร่เรายิ่งเสียดายและผูกพันกับมันมากขึ้นเราจะพยายามหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองเพื่อไปต่อเพียงเพราะไม่อยากยอมรับว่าฉันตัดสินใจผิดพลาดลองมองย้อนกลับไปที่การกระทำของโจโยหวังสิครับเขาจ่ายต้นทุนอะไรไปบ้างเขาทำลายครอบครัวตัวเองทำลายความมั่นคงของราชสำนักสร้างศัตรูกับตระกูลของฮองเฮาองค์เดิมต้นทุนเหล่านี้มันสูงมหาศาลเกินกว่าที่เขาจะยอมรับความพ่ายแพ้ได้หากเขายอมแพ้และปล่อยเปาสื่อไปนั่นแปลว่าสิ่งที่เขาทำพังทลายมาทั้งหมดนั้นสูญเปล่าเป็นความโง่เขลาของเขาเองล้วนๆอีโก้ของเขาปฏิเสธที่จะยอมรับความจริงข้อนี้โจโยหวังจึงต้องหาเครื่องมือชิ้นใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมทรงพลังกว่าเดิมเพื่อมางัดรอยยิ้มของเปาสื่อให้ได้เขาต้องพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าการลงทุนของเขามันถูกต้องและเครื่องมือชิ้นนั้นก็คือไฟสัญญาณเฟิงหัวระบบความมั่นคงสูงสุดของชาติที่เขาตัดสินใจนำมาใช้เป็นเพียงพลุแฟร์ในงานปาร์ตี้ส่วนตัวเพื่อแลกกับรอยยิ้มของเปาสื่อโจโยหวังทำเรื่องที่ไร้สติที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองพระองค์สั่งให้จุดไฟสัญญาณเฟิงหัวท่านผู้ฟังครับไฟสัญญาณนี้ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในยามวิกฤตสูงสุดเท่านั้นมันคือสัญลักษณ์แจ้งเตือนภัยระดับชาติ National Security Alert
เพื่อให้เหล่าเจ้าผู้ครองนครหรือโจวโหวเร่งยกทัพมาช่วยเมืองหลวงเมื่อควันไฟพุ่งทะยานทัพของโจวโหวจากหัวเมืองต่างๆก็รีบควบม้าฝุ่นตลบเสี่ยงตายเข้ามาช่วยกษัตริย์ของตนอย่างสุดกำลังแต่เมื่อพวกเขามาถึงสิ่งที่พบกลับไม่ใช่ข้าศึกที่น่าเกรงขามแต่เป็นเพียงเสียงดนตรีบรรเลงงานเลี้ยงฉลองและโจโยหวังที่กำลังนั่งชี้ชวนให้เป่าสื่อดูสภาพทัพโจโหวที่แตกตื่นหอบแหกและงุนงงภาพความโกลาหลและความโง่เขลาของเหล่าขุนศึกทำให้เป่าสื่อหลุดเสียงหัวเราะออกมาเป็นครั้งแรกในมุมมองของการบริหารธุรกิจนี่คือหายนะระดับ Corporate Suicide หรือการฆ่าตัวตายขององค์กรครับโจโยหวังคือ CEO ที่เอาความน่าเชื่อถือของบริษัทไปเล่นสนุกเพื่อตอบสนอง KPI ส่วนตัวที่ไร้สาระที่สุดท่านผู้ฟังลองคิดตามนะครับไฟสัญญาณเฟิงหัวไม่ใช่แค่เศษฟืนและเปลวเพลิงแต่มันคือ Smart Contract รุ่นแรกของโลกเป็นข้อตกลงที่ว่าถ้าเมืองหลวงวิกฤตข้าจะจุดไฟแล้วเจ้าต้องมาและในทางกลับกันถ้าเจ้ามาข้าต้องมีวิกฤตจริงๆการที่โจโหวระดมพลมาแต่ละครั้งมีต้นทุนที่สูงลิ่วทั้งค่าเสบียงการเคลื่อนพลและโอกาสที่เสียไป Opportunity Cost เมื่อผู้นำใช้ทรัพยากรของพันธมิตรไปกับการล้อเล่นสิ่งที่มอดไหม้ไปพร้อมกับไฟสัญญาณไม่ใช่แค่ฟืนแต่มันคือ Trust Capital หรือทุนทางความเชื่อใจที่สะสมมานานกว่า300 ปีของราชวงศ์โจวและเมื่อความเชื่อใจล้มละลายต้นทุนที่ต้องจ่ายถัดมาคือชีวิตครับเมื่อชนเผ่าเฉวียนหลงหรือที่มักเรียกกันว่าซีหยงบุกเข้าโจมตีเมืองหลวงจริงๆโจโยหวังสั่งให้จุดไฟสัญญาณเฟิงหัวอีกครั้งคราวนี้ไฟลุกโชติช่วงที่สุดควันดำพุ่งทะยานเสียดฟ้าแต่ไม่มีม้าสักตัวไม่มีทหารสักคนจากหัวเมืองใดๆยกทัพมาช่วยเลยแม้แต่คนเดียวทุกคนคิดเหมือนกันหมดว่ากษัตริย์กำลังเล่นตลกอีกครั้งโจโยหวังถูกสังหารที่เชิงเขาหลีซานราชวงศ์โจวตะวันตกที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรล่มสลายลงในกองเพลิงที่ตัวเองเป็นคนจุดขึ้นมาเพื่อรอยยิ้มเดียวของผู้หญิงคนหนึ่งส่วนเปาสื่อถูกเผ่าเฉวียนหลงจับตัวไปและไม่มีใครทราบชะตากรรมของนางอีกเลยอาถรรพ์600 ปีของน้ำลายมังกรที่ข้าเล่าให้ฟังตอนต้นแท้จริงแล้วไม่ใช่เวทมนต์เร้นลับครับแต่มันคือผลลัพธ์ของระบบที่สะสมความเน่าเฟะมานานผนวกกับผู้นำที่ไร้วิสัยทัศน์และผู้หญิงที่แตกสลายจากความโหดร้ายของสังคมสิ่งเหล่านี้หลอมรวมกันเป็นหายนะที่ฉีกกระชากประวัติศาสตร์จีนไปตลอดกาลแผ่นดินโจวที่เคยรวมเป็นหนึ่งแตกกระจายเป็นแว่นแคว้นนับร้อยเปิดม่านสู่ยุคแห่งความโกลาหลนองเลือดและการแย่งชิงอำนาจที่ยาวนานกว่า500 ปียุคที่เรารู้จักกันในชื่อชุนชิวจ้านกัวท่านผู้ฟังครับบทเรียนจากปฐมบทมหากาพย์ใน EP 1 นี้เรียบง่ายแต่ทรงพลังมหาศาลเหลือเกินโศกนาฏกรรมนี้สอนให้เราประจักษ์ว่าสัจจะคือสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุดของผู้นำหากผู้นำเอาความเชื่อใจของคนในชาติไปล้อเล่นทำลายสัจจะเพื่อแลกกับความสุขส่วนตัวเพียงชั่วครู่สิ่งที่ต้องจ่ายคืนอาจไม่ใช่แค่ตำแหน่งหรือชื่อเสียงแต่มันคือแผ่นดินทั้งแผ่นดินองค์กรทั้งองค์กรที่ต้องล่มสลายลงในพริบตาเมื่อถึงยามวิกฤตในโลกธุรกิจหรือชีวิตจริงก็เช่นกันครับเมื่อเราหลงติดกับดักอีโก้จนทำลายความเชื่อใจเพื่อแลกกับความสุขชั่วคราวสิ่งที่ต้องจ่ายคืนอาจไม่ใช่แค่ตำแหน่งหรือชื่อเสียงแต่มันคือแผ่นดินทั้งแผ่นดินหรือองค์กรทั้งองค์กรที่ต้องล่มสลายลงในพริบตาเมื่อถึงยามวิกฤตหากท่านชื่นชอบการถอดรหัสพงศาวดารผ่านเลนส์ของโลกสมัยใหม่แบบนี้อย่าลืมกด subscribe และคอมเมนต์แลกเปลี่ยนมุมมองกันนะครับเพราะในตอนหน้าเมื่อราชสำนักอ่อนแอลงจนกลายเป็นเพียงเสียกระดาษเสือร้ายตัวจริงจะเริ่มผงาดขึ้นเตรียมพบกับความแค้นที่ก่อตัวบนโต๊ะอาหารสู่สงครามชิงบัลลังก์ระหว่างสายเลือดเดียวกันใน EP 2 ศึกสายเลือดแคว้นเจิ้ง
แผนล่อเสือออกจากถ้ำและคำสาบานอุโมงค์ตาน้ำห้ามพลาดเด็ดขาดครับ